รอหน่อยนะ เดี๋ยวได้ทุกคนเลยนะคะแล้วก็เมื่อกี้บอกว่าอันนี้ปลาตั้งโกเท่าไหร่15 บาทใช่ไหมเดี๋ยวป้าเดี๋ยวหนูจะจับให้ป้าแล้วป้าคนนี้แหละต้องรอแต่ป้าคนนู้นต้องได้ก่อนนะคะเพราะว่าป้าไม่สั่งทีเดียว2 4 5ต้องสั่งทีเดียวไว้จะได้พร้อมกัน6 7 13 15 2820 บาทค่ะเดี๋ยวจับให้ค่ะ28ก็ได้เจอกันนึงยังไงก็วันนี้ได้แล้วไปถึงหลอดจ้าป้าน้ำเต้าหู้ถุงนึงใส่อะไรคนนี้ไม่เอาแล้วเหรอเอาโอ้ไม่ใส่เครื่องโอ้ของป้า13 บาทนะคะเป็นน้ำเปล่าเอาด้านกดเป็น20นะทั้งหมด26ใครมาของก็ต้องบอกด้วยนะคะไอ้76 บาทเนาะที่ให้ไหม น้ำกว่า510 บาทใช่16 บาทเมื่อกี้ให้เราไม่เลยนะผมน้ำเต้าหู้2บาทปลาดุกหัว20 บาทน้ำหัว20น้ำเต้าหู้2อ่ะเขาไม่มีมั้งเขาไม่ทานเลยอ่ะไม่ต้องเอาเปล่าแล้วนะ2-3 พื้นคอบ้าง2-3 พื้นคอบ้าง
2 บาท 20นะรอเธออยู่เนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้คนอื่นก่อน ให้ นะ พี่เขาก่อนเนาะเขายังขายไม่เสร็จหรอเดี๋ยวพี่ทำนึงนะ แม่ค้านี่ก็เสียงดังลูกค้าตกใจหมด เออ ปลา แต่ตั้งหัว20แล้วนี่2ถุงทั้งหมด34จ้ะจะเอาแล้วยังไม่เอาใช่ไหมเดี๋ยวฉันทิ้งเคียวให้ไม่งั้นเราไปก่อนนะ เอาหวานธรรมดานะครับ เอาไปก่อนนะ ได้ให้คุณไปก่อนก็ได้ ข้างหน้าเอาเลยนะจ้ะไม่มันมีปลาตั้งโกะด้วยไงเอาไปนะ10 เบาด้วยเบาด้วย5อย่างละ5เหรอปลา5เบา5อ้าวถ้าอย่างงั้นก็พอดีสิได้ยินว่าซาลาเปา5อย่างเดียวทั้งหมด20 จ้ะแล้วไป2 ถุงนะ 10 บาทจ้ะ ได้10 บาทค่ะ ใส่ถุงนะคะ อันนี้เอา30 บาทใช่ไหม40 บาทนะเขามาถ่ายรายการเขาจ่ายตังค์ให้เรานะ นี่ตาน้ำเต้าหู้มา2 ถุงปลาโกย20 จ้ะ วางปีโต เ